ครับทีมงานเอเวนเจอร์แล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่แจ็คเจอกันที่ก็ได้มีห่วงยางให้เกาะห่วงยางเล่นน้ำมันขอบคุณไว้แจ็คเร็วเกาะไว้เร็วเตะขาหน่อยขอดีก่อนใกล้ๆไว้เลยปลอดภัยไอ้ยังมันกลัวจริงวิดีโอเฮ้ยดูเล่นน้องหนึ่งขอขึ้นดูกลัวรายการด้วยนะกลัวอะไรวะแกยังไม่กลัวเลยของเถอะไอ้ยี่มึงโดดมาเลยมันก็ลอยลงหน้าแม่งติดจริงไว้เนี่ยหน้าติดก็เลยอยากกินกระดาษวะกินกระดาษแล้วเหี้ยเกาะไว้เนี่ยเกาะกูไว้ปลอดภัยขอขึ้นไหมไม่เห็นน่ากลัวเก๋ยังไม่กลัวเลยมันก็ลอยไปเฉยก็ลอยโดนโค้งไงไม่มีอะไรมึงนอนแบบไปตามน้ำไปเฉยอ่ะน้องเขารออยู่นี่เหรอเขาอยู่ดูแลเราปลอดภัยน้องดูไปเรื่อยๆเลยเหรอเขาอยู่ตามเราได้ไงเนี่ยปูอยู่ข้างๆเองโอ้โหไม่กูอยากจะร้องเพลงใหม่วะอะไรกันเก๋ากันเลยเนี่ยไว้เอาไว้มีใครโวยวายกีฬาซิดเลยมึง